หลวงปู่บุตรดาถาวโรนาทีบรรลุโลกุตตรธรรมกำเนิดพระอริยเจ้าหลวงปู่บุตรดาถาวโรเกิดเมื่อวันเสาร์ขึ้น10 ค่ำเดือนยี่ปีมะเมียตรงกับวันที่5 มกราคมพ.ศ. 2437ที่ตำบลพุคาอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีซึ่งหลวงปู่เคยชี้ตำบลเกิดของท่านขณะที่ท่านขึ้นรถไฟผ่านหลวงปู่บอกว่าบ้านเกิดของท่านนั้นอยู่เหนือสถานีโคกกระเทียมเล็กน้อยเป็นหมู่บ้านเล็กๆห่างจากทางรถไฟไปทางทิศตะวันตกราว2 กิโลเมตรท่านบอกว่าหมู่บ้านหนองเต่าคงเป็นชื่อเดิมของหมู่บ้านของท่านบิดาของท่านชื่อน้อยมงคลทองมารดาของท่านชื่ออึ่งมงคลทองและท่านมีพี่น้องทั้งหมด7 คนตอนนั้นยังเหลือน้องชายคนเล็กอีก1 คนชื่อเหลือมงคลทองนอกนั้นได้ถึงแก่กรรมไปหมดแล้วหลวงปู่ท่านอุปสมบทเมื่อวันเสาร์ที่15 เมษายนพ.ศ. 2465ที่วัดเนินยาวตำบลโพนทองอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีโดยมีพระครูธรรมขันธสุนทรหรือหม่อมราชวงศ์เอี่ยมซึ่งบ้านเดิมท่านอยู่กรุงเทพมหานครเป็นพระอุปชาและมีคณะสงฆ์25 รูปเป็นพระอันดับซึ่งหลวงปู่บุตรดาถาวโรท่านได้นับถือพระครูธรรมขันธสุนทรว่าเป็นอาจารย์ของท่านประวัติทั่วๆไปในชีวิตตอนวัยเยาว์ของหลวงปู่บุตรดาก็เหมือนกับชีวิตเด็กลูกชาวบ้านชาวนาบ้านนอกทั่วไปและในสมัยนั้นไม่มีโรงเรียนที่ใกล้เคียงจึงไม่มีโอกาสได้เล่าเรียนหนังสือแต่หลวงปู่นั้นมีทุนเดิมอยู่แล้วที่ได้ฝึกฝนอารมณ์มาอย่างดีในอดีตชาติจึงเป็นผู้ที่ระลึกชาติได้ตั้งแต่เด็กและท่านก็ได้ไปพบเห็นสิ่งที่ปรากฏตามภาพนิมิตของอดีตได้ถูกต้องและได้มีบุคคลที่เกี่ยวข้องจนท่านต้องขุดกระดูกของท่านที่ถูกฝังไว้ในอดีตชาติการเห็นภาพในอดีตนั้นท่านเห็นได้หลายภพหลายชาติด้วยเช่นกันหลวงปู่บุตรดาอดีตชาติของท่านเกิดเป็นชายทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงหรือประเทศลาวในปัจจุบันตัวหนังสือที่ใช้นั้นเป็นตัวหนังสือแบบเดียวกับสมัยพ่อขุนรามคำแหงไม่ใช่ตัวหนังสือเดียวกันกับเมื่อตอนที่หลวงปู่บุตรดาเป็นเด็กท่านจึงอ่านหนังสือไม่ออกแต่พอท่านได้มาเป็นทหารท่านก็ได้เรียนหนังสือท่านจึงสามารถเรียนได้เป็นอย่างดีทั้งที่หน้าที่และการงานที่ต้องปฏิบัติในการรับราชการทหารเป็นทหารเกณฑ์นั้นหนักมากทั้งนี้น่าจะเนื่องมาจากสาเหตุ2 ประการที่ทำให้สามารถรู้หนังสือได้ดีเพราะท่านรู้หลักของหนังสือเดิมดีอยู่แล้วพอเทียบตัวหนังสือถูกคือการเทียบตัวอักษรไทยปัจจุบันกับอักษรในอดีตชาติได้ท่านก็สามารถเขียนได้และสมาธิจิตของท่านก็เข้าอันดับญาณจึงสามารถทำอะไรได้ง่ายท่านมีอดีตที่สัญญาถ้าสอบถามถึงอดีตชาติแล้วท่านมักจะปรารภเสมอว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้ท่านรู้สึกเบื่อหน่ายเช่นเล่าว่านับถอยหลังจากชาติปัจจุบันไป7 ชาติท่านได้เกิดเป็นบุรุษชาติและเสียชีวิตลงตั้งแต่อายุไม่มากรวมทั้งไม่มีครอบครัวเลยตลอด7 ชาติที่ผ่านมาส่วนมากท่านเกิดที่ฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงมากกว่าฝั่งขวาและมีชาตินี้เท่านั้นที่ท่านมีอายุยืนกว่าทุกชาติพี่ชายของท่านในอดีตชาตินั้นทั้งรักและตามใจทุกอย่างตั้งแต่เด็กจะไปไหนมาไหนก็พาท่านไปด้วยและก็ได้สัญญากับท่านไว้ว่าจะไม่ทิ้งท่านเป็นเด็ดขาดท่านจึงเกิดมาเป็นบุตรในชาติปัจจุบันของพี่ชายท่านในอดีตชาติฉะนั้นเมื่อบิดาของท่านตีท่านในสมัยเด็กท่านเล่าว่าท่านวิ่งออกไปนอกบ้านแล้วตะโกนบอกว่าพ่อโกหกพ่อโกหกไม่ยอมหยุดจนมารดาของหลวงปู่บุตรดาเห็นผิดสังเกตเข้าจึงไปปลอบและถามว่าพ่อโกหกเรื่องอะไรท่านจึงได้เล่าเรื่องอดีตสัญญาให้มารดาของท่านฟังว่าพ่อไม่รักษาคำพูดผู้ใดสามารถเฉลยอดีตสัญญาแบบนี้ให้เป็นธรรมและยอมรับกันทั่วไปได้บ้างเรื่องอายหมาหลวงปู่บุตรดาเล่าว่าตั้งแต่เด็กท่านมักจะบอกกับมารดาของท่านเสมอว่าโตขึ้นท่านจะไม่มีครอบครัวเพ
ราะท่านละอายใจดังเรื่องที่จะเล่าดังต่อไปนี้ในอดีตชาติหนึ่งในหนหลังนั้นเมื่อท่านเป็นหนุ่มเกิดพอใจหญิงสาวชาวบ้านที่ใกล้เคียงกันผู้หนึ่งจึงไปอู้สาวผู้นั้นแทนที่ฝ่ายหญิงจะพูดดีแต่กลับล้ำเลิกอดีตชาติว่าหลวงปู่ที่เป็นชายหนุ่มในชาตินั้นเป็นผู้ทำให้เขาถูกทุบตีและถูกจับผูกทรมานอดอาหารจนท้องกิ่วตายแต่พอมาชาตินี้จะมารักเขาทำไมหลวงปู่บุตรดาในชาตินั้นก็มองเห็นอดีตของตนเองได้ว่าตอนนั้นท่านเป็นสมภารเจ้าวัดอยู่ประเทศลาวขณะที่นอนป่วยอยู่ก็ได้มีหมาตัวเมียขึ้นมาลักลอบแอบกินอาหารที่เด็กวัดเก็บไว้ท่านจึงร้องบอกเด็กไปพวกเด็กวัดได้ยินจึงไล่ตีหมาตัวนั้นเพราะพวกเด็กไม่เพียงแต่จะไล่ตีเท่านั้นมันยังได้ไล่จับหมาตัวนั้นไปผูกติดกับรั้วไว้ด้วยและกว่าจะถูกจับได้ก็คงต้องไกลจากที่สมภารนอนเจ็บป่วยอยู่และทุกคนในที่นั้นก็คงสนใจแต่ความเจ็บป่วยและการตายของสมภารในเวลาต่อมาจึงลืมนึกขึ้นว่าได้จับหมาตัวนั้นไปผูกไว้จนหมาตัวนั้นต้องอดถึงตายไปเมื่อชายหนุ่มระลึกชาติได้ก็เกิดความสลดและละอายใจว่านี่เรากำลังจะเอาหมามาเป็นเมียแล้วหรือและเป็นการประทับฝังอยู่ในจิตของท่านต่อมาทุกภพทุกชาติการป่วยและการตายในคราวนั้นหมาตายภายหลังสมภารจึงคิดจองเวรและติดตามถูกคนส่วนการที่เด็กไปตีหมานั้นและได้จับไปผูกไว้กับรั้วจนอดตายต้องมิใช่คำสั่งของสมภารหมาจึงจองเวรได้เพียงหมาถูกตีเพราะเสียงเรียกบอกของสมภารเป็นเหตุหมาตัวนั้นจึงทำให้สมภารในอดีตชาติเดือดร้อนเพราะการล้ำเลิกของผู้หญิงนั้นตามเหตุในอดีตที่สมภารได้ทำไว้เท่านั้นมันเป็นเรื่องความผูกพันหรือการจองเวรในอดีตชาติทำนองนี้หลวงปู่บุตรดาท่านปรารภเสมอว่าเมื่อนึกถึงเรื่องราวในอดีตแล้วท่านมีความรู้สึกที่เบื่อหน่ายในการเวียนว่ายตายเกิดมาตั้งแต่เด็กรับราชการทหารพ.ศ. 2458 ทบ. 3 ล. 10หลวงปู่บุตรดารับราชการทหาร2 ปีโดยมีหลักฐานการเป็นทหารปรากฏอยู่บนท้องแขนขวาดังนี้ 2458 ทบ. 3 ล. 10การเกณฑ์ทหารในสมัยนั้นเมื่อผู้มีอายุครบ20 ปีบริบูรณ์ถึงแม้จะเกณฑ์ทหารแล้วจับได้ใบดำก็ไม่ต้องรับราชการในปีนั้นแล้วก็ต้องถูกเกณฑ์ไปทุกปีจนกว่าจะอายุ30 ปีหลวงปู่เป็นทหารในกองทัพ3ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดลพบุรีในสมัยนั้นเรื่องการเป็นทหารเกณฑ์ของหลวงปู่บุตรดาท่านถูกเกณฑ์ทุกปีและในปีที่มีการคัดเลือกเอาทหารอาสาไปราชการสงครามที่ทวีปยุโรปในสงครามโลกครั้งที่1เมื่อปีพ.ศ. 2460หลวงปู่ก็เคยเล่าให้ฟังว่าท่านได้อาสาสมัครไปกับเขาเหมือนกันแต่ท่านกินเหล้าไม่เป็นเขาจึงไม่รับท่านเนื่องจากผู้บังคับบัญชาบอกท่านว่าในทวีปยุโรปนั้นอากาศหนาวจัดจึงต้องดื่มเหล้าเพื่อช่วยให้คลายหนาวท่านจึงไม่ได้ไปราชการสงครามณทวีปยุโรปนั้นพรรษาแรกความมุ่งมั่นอดทนของพระใหม่เมื่อหลวงปู่บุตรดาอุปสมบทแล้วท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดเนินยาวจังหวัดลพบุรีปฏิบัติพระอุปชาตามแบบแผนของภิกษุในสมัยนั้นไม่มีการศึกษาเล่าเรียนทั้งทางปริยัติหรือปฏิบัติคงทำวัดท่องหนังสือสวดมนต์และปาติโมกข์แต่ท่านอ้างเสมอว่าพระอุปชาทุกองค์ได้สอนปัญจกรรมฐานให้แล้วในวันอุปสมบทเลยนั่นก็คือพระอุปชาท่านสอนให้ว่าเกษาคือผมโลมาคือขนนักขาคือเล็บทันตาคือฟันและตะโจคือหนังและทวนกลับไปเรื่อยๆและว่าให้พิจารณาสิ่งเหล่านี้ในร่างกายของตนและคนอื่นล้วนเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอนเป็นบ่อกเกิดของทุกข์ทั้งกายและจิตใจเป็นของหาที่ยึดถือเป็นตัวตนไม่ได้มานานแล้วทุกคนในพรรษาที่หลวงปู่บุตรดาบวชนั้นได้มีการสร้างศาลามุงสังกะสีขึ้นซึ่งในการมุงหลังคาในคราวนั้นก็ได้มีเรื่องเล่าความอัศจรรย์ทางอำนาจจิตของหลวงปู่บุตรดาตั้งแต่สมัยที่ท่านบวชเดือนแรกเลยทีเดียวเพราะในการมุงหลังคานั้น
ตามปกติในฤดูร้อนแดดก็จะร้อนจัดในตอนบ่ายอยู่แล้วและเมื่อเครื่องมุงหลังคาเป็นสังกะสีด้วยก็ยิ่งทวีความร้อนมากยิ่งขึ้นอีกพอตกตอนบ่ายทั้งพระและชาวบ้านต่างก็ทนความร้อนไม่ไหวจนต้องลงมาพักกันทั้งหมดคงเหลือแต่หลวงปู่บุตรดาเท่านั้นซึ่งเป็นพระที่บวชใหม่ยังไม่ครบเดือนมุงหลังคาอยู่ด้านบนองค์เดียวจนสำเร็จและเมื่อรับกฐินแล้วตั้งแต่พรรษาแรกหลวงปู่บุตรดาท่านก็ออกจาริกธุดงค์แสวงหาสถานที่วิเวกเพื่อเจริญสมณธรรมตามอัธยาศัยองค์เดียวโดยไม่มีกรดไม่มีมุ้งท่านธุดงค์แบบอุทิศชีวิตและเลือดเนื้อให้เป็นทานอยู่นานยุงก็มากัดดูดเลือดของท่านจนเลือดแดงฉานติดจีวรและจนยุงบินไปไม่ไหวเลยทีเดียวพรรษาที่สองธุดงค์เดียวเมื่อกลับจากธุดงค์พอใกล้เข้าพรรษาหลวงปู่ท่านก็มาจำพรรษาที่วัดพดุงธรรมจังหวัดลพบุรีและพอออกพรรษาท่านก็ออกธุดงค์ไปองค์เดียวอีกและเหตุอัศจรรย์ที่หลวงปู่ได้ผจญกับวัวป่าได้เกิดขึ้นหลวงปู่บุตรดาท่านเดินธุดงค์ไปหนองคายโดยออกจากจังหวัดลพบุรีไปทางจังหวัดเพชรบูรณ์และหลวงปู่ท่านก็ผจญเข้ากับวัวป่าฝูงหนึ่งฝูงวัวป่าพวกนั้นมันคงแปลกใจว่าเอ๊ะอะไรน่ะสีส้มๆกำลังเดินมาเป็นอันตรายกับพวกเขาหรือเปล่าตัวหัวหน้าจ่าฝูงนั้นก็ได้เข้ามาดมดูแล้วก็ร้องมอคล้ายกับว่าจะบอกพรรคพวกว่าไม่เป็นไรหรอกไม่มีอันตรายเข้ามาได้แล้วตัวอื่นก็เข้ามาดมจนครบทุกตัวแล้วก็เลยเข้าป่าไปคุณธรรมท่านนั้นแม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็ส่งภาษาใจให้รู้เรื่องกันได้หลวงปู่บุตรดาพูดเสมอว่าภาษาธรรมนั้นคือภาษาใจอยู่ที่ไหนก็รู้กันได้มนุษยธรรมเทวธรรมพรหมธรรมโลกุตตรธรรมพบซากตนเองในอดีตคราวนี้หลวงปู่ท่านได้สอบดูนิมิตในสมัยเด็กๆของท่านว่าอดีตของท่านนั้นมีถิ่นกำเนิดอยู่นอกนครหลวงเวียงจันทร์ไปไม่ไกลนักซึ่งเมื่อถึงแก่กรรมแล้วเขาก็ได้นำศพในอดีตของท่านไปฝังไว้และไม่ได้เผาในนิมิตนั้นท่านเห็นกะโหลกสีขาวโพลนโผล่ดินขึ้นมาตรงตอพุทราท่านจึงไปสอบดูตามนิมิตและก็ได้พบกะโหลกศีรษะมนุษย์ในภูมิประเทศที่คล้ายคลึงกันแต่กะโหลกที่พบนั้นจริงๆแล้วไม่ได้ขาวเท่าในนิมิตและตอพุทราก็ไม่มีแล้วท่านจึงได้ขุดกระดูกทั้งหมดและได้ไปเผากระดูกนั้นด้วยตัวเองพรรษาที่สามจานพระไตรปิฎกขณะที่ไปสอบดูตามนิมิตตอนนั้นก็ใกล้ที่จะเข้าพรรษาแล้วท่านจึงได้จำพรรษาณวัดบ้านทุ่งอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายและในขณะที่ข้ามไปเวียงจันทร์ท่านก็ได้เข้าชมพิพิธภัณฑ์และวัดพระแก้วที่เวียงจันทร์ท่านก็ระลึกถึงอดีตชาติเมื่อท่านได้เห็นตู้พระไตรปิฎกและตัวท่านในอดีตนั้นได้จานพระไตรปิฎกไว้ด้วยตัวของท่านเองตั้งแต่สมัยเป็นสามเณรจนต่อมาได้เป็นพระภิกษุและเป็นสมภารเจ้าวัดในที่สุดในอดีตชาติท่านได้จานพระไตรปิฎกบรรจุไว้จนเต็มทั้ง3ตู้ท่านว่าได้เป็นสมภารเจ้าวัดในฝั่งลาวมาถึง3ชาติ3สมัยและตายตั้งแต่ที่วัยยังไม่พ้นวัยกลางคนที่ท่านได้ไปพบตู้ที่ท่านได้สร้างไว้นั้นไม่มีพระไตรปิฎกแล้วขณะที่ท่านพักอยู่ที่วัดบ้านทุ่งอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายคราวหนึ่งท่านต้องไปกิจนิมนต์ร่วมกับภิกษุหลายรูปด้วยกันไปทางเรือตามลำน้ำโขงและปรากฏว่าเรือที่ท่านนั่งไปนั้นเกิดจมลงพระรูปอื่นๆที่ไปด้วยกันต่างก็ว่ายน้ำหนีจากเรือไปหมดเหลือแต่ท่านองค์เดียวในเรือและน้ำก็ท่วมในเรือเกือบจะถึงคอท่านอยู่แล้วพอดีมีชาวบ้านเขาเอาเรือไปรับและนิมนต์ท่านขึ้นเรือแล้วเรือที่หลวงปู่นั่งมาตอนแรกก็ได้จมหายไปในลำน้ำโขงหลวงปู่บุตรดาพบบิดาในอดีตชาติพอออกพรรษารับกฐินเรียบร้อยแล้วหลวงปู่บุตรดาท่านก็ออกเดินทางต่อและในระหว่างทางนั้นท่านได้พบกับหลวงพ่อสงฆ์พรหมสโร
ซึ่งออกจาริกไปตามป่าเขาทำนองเดียวกับท่านหลวงพ่อสงฆ์ผ่านพรรษา4ซึ่งแก่กว่าหลวงปู่บุตรดา1 พรรษาแต่อายุหลวงพ่อสงฆ์แก่กว่าท่านหลายปีเพราะหลวงพ่อสงฆ์ท่านบวชภายหลังที่ท่านมีครอบครัวแล้วและเมื่อหลวงปู่บุตรดาท่านพบเข้ากับหลวงพ่อสงฆ์ท่านก็ระลึกชาติได้ว่าหลวงพ่อสงฆ์นั้นเคยเป็นบิดาของท่านในอดีตชาติท่านก็เรียกคุณพ่อสงฆ์มาตั้งแต่แรกพบจนถึงที่สุดแห่งวาระของท่านและในขณะที่ท่านทั้งสองได้ร่วมจาริกแสวงหาที่วิเวกอันเหมาะแก่การเจริญภาวนาเรื่อยมาจนมาพบเข้ากับถ้ำภูคาตำบลห้วยหวายอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็นถ้ำกว้างมีปล่องทะลุกลางเขาลูกย่อมๆอยู่ในดงยางเป็นชัยภูมิที่ร่มรื่นมีหนองน้ำใหญ่อยู่ห่างจากหน้าถ้ำด้วยถ้ำภูคานี้อยู่ห่างไปทางทิศตะวันออกของทางรถไฟสายเหนือห่างประมาณ1 กิโลเมตรอยู่ระหว่างสถานีดงมะกุกและสถานีหัวหวายห่างจากหมู่บ้านทั้ง2 ตำบลข้างละประมาณ2 กิโลเมตรเศษปากถ้ำอยู่ตีนเขาภายในถ้ำลมถ่ายเทได้ดีมากท่านได้อาศัยภายในถ้ำนี้และแยกกันอยู่คนละฟากได้อาหารบิณฑบาตจากหมู่บ้านดังกล่าวถ้ำภายในเขาภูคานี้เป็นที่สงบและวิเวกปากถ้ำเรียบเป็นดินเชิงเขาลาดขึ้นพอบรรจบขึ้นถึงเขาก็เป็นปากถ้ำพอดีถ้ำนี้กว้างราว 6-7 เมตรสูง3 เมตรเป็นดินราบขึ้นไปจนถึงยอดมีแท่นราบตรงกลางปล่องซึ่งตรงกับยอดเขาพอดีปล่องถ้ำเหมือนรูปงอบใบใหญ่สูงกว่าปากถ้ำเล็กน้อยขอบล่างลาดลงโดยรอบจะเป็นช่องและซอกมากบ้างน้อยบ้างสถานที่ที่ท่านใช้พักผ่อนและจำวัดปรากฏว่าตรงที่ท่านใช้ภาวนานั้นมีปล่องลมหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลาส่วนที่จำวัดก็หลบเข้าไปในช่องซึ่งไม่ถูกลมเลยก่อนที่ท่านจะมาอยู่ในถ้ำนี้คือได้มีแคร่เก่าๆอยู่ด้วยก็แสดงว่าเคยมีบุคคลอื่นเข้ามาใช้สถานที่นี้ก่อนแล้วสถานที่ที่ท่านใช้เป็นที่เดินจงกรมในตอนบ่ายและพักผ่อนสนทนาธรรมกันตอนเย็นนั้นเป็นบริเวณสันเขาทางตอนใต้ซึ่งเป็นที่ลาดขึ้นปากถ้ำได้สะดวกใช้ทางตะวันออกเป็นที่ลาดเดินจงกรมมีต้นไม้และสันเขาช่วยกำบังแดดในตอนบ่ายด้วยและมีอยู่วันหนึ่งตอนอยู่ถ้ำภูคานี้แม้จะสนทนากันต่างองค์ต่างก็อยู่ในที่ของตนคราวหนึ่งเสียงของหลวงปู่บุตรดาเงียบหายไปหลวงพ่อสงฆ์เห็นผิดสังเกตจึงเดินไปดูก็เห็นว่าหลวงปู่บุตรดานั้นนั่งหลับตาอยู่และก็ได้มีตะขาบตัวใหญ่มากขึ้นไปขดตัวอยู่กลางศีรษะของหลวงปู่บุตรดาหลวงพ่อสงฆ์ต้องเอาผ้าอาบน้ำของท่านหย่อนลงไปให้ตะขาบไต่ขึ้นผ้าแล้วจึงเอาไปปล่อยนอกถ้ำหลวงปู่บุตรดาท่านเล่าว่าตะขาบมันไต่ขึ้นมาในสบงผ่านเอวและผ่านหลังของท่านขึ้นไปท่านจึงต้องกลั้นลมหายใจปิดหูปิดตาปิดจมูกปิดปากทั้งหมดเจ้าตะขาบจึงเข้าไปไม่ได้เมื่อหลวงพ่อสงฆ์เอาไปปล่อยก็ปรากฏว่าตะขาบตัวนั้นมันกัดตัวเองจนขาดเป็นท่อนๆกองอยู่ที่หลวงพ่อสงฆ์เอาไปปล่อยนั่นเองนับว่าเป็นเรื่องที่อัศจรรย์ยิ่งพรรษาที่4ตัดกิเลสบรรลุธรรมเมื่อปีพ.ศ. 2468พอใกล้เข้าพรรษาท่านทั้งสองได้ไปจำพรรษาที่วัดป่าหนองคูจังหวัดนครสวรรค์และพอออกพรรษาแล้วก็ได้กลับมาร่วมปฏิบัติธรรมณที่ถ้ำภูคาจังหวัดนครสวรรค์โดยต่างเร่งความเพียรเจริญสมณธรรมอย่างเต็มที่จนเกือบจะไม่ได้พักผ่อนและในคืนวันหนึ่งเวลาอยู่ประมาณ 20 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาซึ่งเป็นเวลาสนทนาธรรมของท่านทั้งสองหลวงพ่อสงฆ์ได้ถามหลวงปู่บุตรดาว่ายังถือวินัยอยู่หรือหลวงปู่บุตรดาตอบว่าไม่ถือได้ยังไงถ้าเราจะเดินผ่านต้นไม้ของเขียวก็ต้องระวังมันจึงเป็นอุปทานทำความเนิ่นนานต้องช้ามาถึง4 พรรษาหลวงพ่อสงฆ์ว่าวินัยมันมีสัตว์มีคนหรือหลวงปู่บุตรดาตอบว่ามีตัวสิ
ถ้าไม่มีตัวจะถือวินัยได้ยังไงวินัยก็คือผู้ถือนั่นเองเสขียวัตร75เป็นตัวไม่ได้หรอกเนื้อหนังกระดูกตับไตไส้พุงมันไม่ใช่ตัวถือวินัยตัวถือวินัยเป็นธรรมนี่ซึ่งเสขียวัตร75นั้นเป็นส่วนหนึ่งของพระวินัยของพระภิกษุในศีล227ข้อกล่าวคือเป็นวัดที่ภิกษุจะต้องศึกษาธรรมเนียมที่เกี่ยวกับมารยาทที่ภิกษุพึงสำเนียกหรือพึงฝึกฝนปฏิบัติเป็นพุทธบัญญัติที่ได้เตือนสติให้ภิกษุสงฆ์พึงสำรวมกายวาจาใจเมื่อเข้าไปอยู่ในที่ชุมชนหรือในละแวกบ้านของผู้อื่นเพื่อยังให้บุคคลในชุมชนนั้นๆเกิดความเลื่อมใสพอท่านทั้งสองเถียงกันไปเถียงกันมาชั่วระยะเวลาหนึ่งพอปัญญามีบารมีก็เกิดขึ้นและตกลงกันได้ว่าไม่มีจริงๆเนาะผู้ถือไม่มีแต่ระเบียบของธรรมเท่านั้นไปถือมั่นยึดมั่นไม่ได้นี่พอหยุดความคิดลงและทันใดนั้นเองหลวงพ่อสงฆ์ก็เพ่งมองดูเห็นหลวงปู่บุตรดาจู่ๆก็นิ่งเงียบในตาลืมค้างอยู่ไม่กระพริบตาเบิกโพรงอยู่อย่างนั้นจนเวลาผ่านไปเนิ่นนานอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าจึงกลับมาพูดได้ทั้งนี้ก็เพราะว่าหลวงปู่บุตรดานั้นได้ใช้ปัญญาตัดกิเลสได้แล้วในขณะที่ท่านนั่งลืมตาอยู่นั่นเองซึ่งหลวงปู่บุตรดาบอกว่าถ้าเกิดปัญญาขึ้นในอิริยาบถทั้ง4ซึ่งขณะนั้นถ้าลืมตาตัดก็ต้องลืมตาตัดถ้านั่งตัดก็ต้องนั่งตัดถ้ายืนตัดเดินตัดหรือนอนตัดก็ต้องยืนตัดเดินตัดหรือนอนตัดขึ้นอยู่ว่าใครจะตัดกิเลสได้ในขณะไหนอิริยาบถอย่างไรอย่างพระอานนท์ท่านตัดได้ตอนเอนกายขณะที่ท่านกำลังจะนอนนั่นเองสำหรับหลวงปู่บุตรดาขณะมีอายุได้32 ปีพรรษาที่4ซึ่งถ้ายังใช้กรรมไม่หมดก็ยังไม่ถึงโลกุตตรธรรมแต่พอใช้หนี้กรรมหมดแล้วก็เป็นอโหสิกรรมขณะนั่งลืมตาอยู่ก็บรรลุธรรมได้หลวงปู่บุตรดาบอกว่าขณะนั้นอวิชชาดับหมดรู้สึกสว่างแจ้งขึ้นมาเองความไม่มีตัวตนเห็นได้ชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวเป็นปรมัตถธรรมธรรมทุกอย่างเป็นธรรมชาติส่วนกลางคงอยู่ในจิตของตนเองกิเลสหลุดไปเองแต่ชีวิตก็ยังคงอยู่มีความเป็นปกติทุกอย่างทั้งกายสังขารจิตสังขารก็หยุดรูปก็หยุดหมดไม่มีสัตว์เกิดสัตว์ตายกิเลสไม่มีในตาหูจมูกลิ้นกายใจขันธ์ของกิเลสก็ไม่มีในตาหูจมูกลิ้นกายใจสุดชาติของอาสวะของสังโยชน์10อนุสัย7ออกวันเดียวกันและในเวลาเดียวกันนั่นแหละหลวงพ่อสงฆ์ท่านนั่งเฝ้าหลวงปู่บุตรดาอยู่นานกว่า3 ชั่วโมงแล้วจึงออกนิมนต์เถอะครับแน่นอนแล้วพอรุ่งเช้าถึงเวลาออกบิณฑบาตหลวงพ่อสงฆ์บอกว่าโลกุตตรธรรมแล้วขอนิมนต์ให้หลวงปู่บุตรดาเดินข้างหน้าแต่หลวงปู่บุตรดาว่าหน้าก็หน้าคุณธรรมแต่พรรษาอ่อนกว่าต้องเดินข้างหลังสิตกลงหลวงปู่บุตรดาคงเดินตามหลังหลวงพ่อสงฆ์เหมือนเดิมต่อมาอีกไม่กี่วันหลวงพ่อสงฆ์ซึ่งเร่งปรารถนาความเพียรมาอย่างหนักก็ได้ดวงตาเห็นธรรมณที่ถ้ำภูคาเช่นเดียวกันท่านไม่ถือทั้งนามและรูปเพราะการหลงนามหลงรูปมันก็หลงเกิดหลงตายไม่มีที่สิ้นสุดในช่วงบั้นปลายชีวิตของหลวงพ่อสงฆ์ท่านได้มาจำพรรษาที่วัดอาวุธวิกสิตารามเขตบางพลัดกรุงเทพมหานครตลอดมาจนถึงแก่มรณภาพเมื่อปีพ.ศ. 2519พระพุทธเกศแก้วจุฬามณีเมื่อหลวงปู่บุตรดาและหลวงพ่อสงฆ์ได้รู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจธรรมแล้วต่างองค์ต่างก็แยกกันไปประกาศพระสัจธรรมตามสำนักและหัวเมืองต่างๆเป็นเวลามากกว่า40 ปีแต่เมื่อจวนเข้าพรรษาของทุกปีท่านทั้งสองก็จะกลับมาจำพรรษาร่วมกันที่วัดป่าหนองคูครั้นออกพรรษาก็แยกทางกันไปซึ่งบางครั้งก็จะมาอยู่ร่วมกันณถ้ำของภูเขาภูคาเป็นครั้งคราวจนล่วงเข้าสู่วัยชราภาพ
ประมาณเมื่อปีพ.ศ. 2510 ทั้งสองท่านพบกันก็ได้ปรารภถึงสถานที่ที่มีบุญคุณมากที่สุดคือถ้ำภูคาจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็นสถานที่ที่ท่านทั้งสองได้อาศัยบำเพ็ญเพียรจนบรรลุถึงอริยสัจธรรมสมควรที่จะได้จัดสร้างพระพุทธปฏิมากรจำลองพระพุทธลักษณะมาจากพระเกศแก้วจุฬามณีณแดนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ซึ่งได้ตกลงให้มีขนาดบ่ากว้าง6 วา 2 ศอกสูง9 วาสร้างเครื่องแบบองค์ประดิษฐานณยอดเขาภูคาเพื่อเป็นอนุสาวรีย์ทัศนานุสติยปูชนียสถานของพระพุทธศาสนิกชนทั่วไปและเป็นอนุสรณ์ที่ทำให้สององค์ได้พำนักอาศัยบำเพ็ญบุญบารมีจนบรรลุถึงอริยสัจธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระบรมศาสดาเอกของโลกดังนั้นท่านทั้งสองพร้อมด้วยคณะศิษย์ผู้ศรัทธาจึงได้เริ่มจัดสร้างพระพุทธเกศแก้วจุฬามณีขึ้นประจำยอดภูเขาภูคาตำบลหัวหวายอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์จนเสร็จเรียบร้อยโดยใช้ช่วงเวลาสร้างไม่นานนักพระครูพลอยแม่ชีผวนพระเงินเป็นผู้ดำเนินการหาทุนจัดสร้างเป็นอนุสรณ์ให้กับหลวงพ่อสงฆ์พรหมเถระหลวงปู่บุตรดาถาวโรต้องอธิกรณ์เมื่อหลวงพ่อสงฆ์กับหลวงปู่บุตรดาแยกทางกันตั้งแต่พ.ศ. 2470แต่พอออกพรรษาแล้วท่านก็มักจะพบกันเสมอบางครั้งก็ร่วมทางกันต่อไปแต่ตอนปลายปี 2474 ต่อต้นปี 2475 ท่านร่วมเดินทางมาด้วยกันพอมาถึงจังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดของสมเด็จพุทธโฆษาจารย์ยานนวโรเจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาสท่านทั้งสองก็ถูกอธิกรณ์เขาพาท่านทั้งสองมาหาสมเด็จวัดเทพศิรินสมเด็จท่านจึงตั้งคณะกรรมการขึ้นสอบสวนหลวงพ่อทั้งสองท่านไม่มีประโยคประธานใดๆแต่ท่านอ้างธรรมะปฏิบัติตามปฏิปทาที่ท่านรู้เห็นของท่านขึ้นโต้แย้งปริยัติก็เปรียบเสมือนแบบแผนเท่านั้นแต่การปฏิบัตินั้นเป็นการทำจนปรากฏของจริงขึ้นประจักษ์แก่ใจสมเด็จพุทธโฆษาจารย์จึงตั้งคณะกรรมการทั้งฝ่ายปริยัติและฝ่ายปฏิบัติขึ้นสมทบของท่านร่วมกันผลปรากฏว่าไม่พบความผิดจึงเป็นที่เล่าลือกันในตอนต้นปีพ.ศ. 2475 ว่าพระสุปฏิปันโนจากป่าเข้ากรุงแล้วจากผลของการสอบสวนในครั้งนั้นทำให้หลวงปู่ได้พบปะและสบอัธยาศัยกับพระผู้ใหญ่ฝ่ายธรรมยุทธ์หลายองค์ต่อมาท่านผู้หญิงสุธรรมมนตรีหรือกิมไลท์สุจริตกุลมารดาพระสุจริตสุดาและสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สจีในพระบาทสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้ารัชกาลที่ 6ได้ไปนิมนต์ไปจำพรรษาณวัดสัมพันธวงศ์หลวงปู่จึงไปพำนักที่วัดสัมพันธวงศ์ในเดือนเมษายนปีนั้นแต่ในปีนั้นเองหลวงปู่ยังไม่ได้จำพรรษาเนื่องจากหลวงปู่บุตรดาได้ไปที่เมืองเพชรบุรีก่อนท่านอาจารย์เหลงเป็นพระภิกษุชาวเพชรที่อยู่ณวัดสัมพันธวงศ์เลื่อมใสศรัทธาในองค์หลวงปู่บุตรดาและขออาราธนาหลวงปู่บุตรดาให้ไปโปรดญาติโยมของท่านทางเมืองเพชรก่อนต่อใกล้เข้าพรรษาจึงค่อยกลับมาที่วัดสัมพันธวงศ์ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องอัธยาศัยของหลวงปู่บุตรดาอยู่แล้วการเดินทางในคราวนั้นมีท่านอาจารย์สันติชาวนครสวรรค์รวมเดินทางไปด้วยหลวงปู่บุตรดาจึงไปจำพรรษาณวัดเนรัญชราวัดธรรมยุทธของจังหวัดเพชรบุรีตั้งแต่ก่อนวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2475 คือก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองนั่นเองในพรรษาต่อมาก็จำพรรษาณวัดสนามพราหมณ์และวัดเหนือวนจังหวัดราชบุรีในพรรษาต่อไปและต่อจากนั้นจึงได้เข้ามาจำพรรษาณวัดราชาธิวาสในกรุงเทพมหานครเป็นพรรษาแรกในปีพ.ศ. 2478 หรือ 2479 แต่แน่นอนก็คือเป็นปีที่ท่านครูบาศรีวิชัยต้องอธิกรณ์ถูกส่งมาสอบสวนและพักที่วัดเบญจมบพิตรวัดบุญทวีถ้ำแกรบ
วัดนี้สร้างด้วยความร่วมมือสมานฉันท์ของชาวเพชรบุรีทั้งสองนิกายคือธรรมยุทธและมหานิกายที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อสงฆ์และหลวงปู่บุตรดาเป็นสื่อจูงใจดังปรากฏกุฏิหลวงพ่อสงฆ์เดิมอยู่ที่วัดด้วยภายหลังต่อมากลับกลายเป็นหอสมุดและสำนักปฏิบัติอุโบสถก็เป็นอุโบสถที่มีการผูกพัทธสีมาทั้งแบบธรรมยุทธและมหานิกายฝ่ายธรรมยัตนั้นอยู่พื้นที่ส่วนราบและฝ่ายปฏิบัติจะอยู่บนภูเขาเนื่องจากจังหวัดเพชรบุรีเป็นที่ที่หลวงปู่บุตรดาจำพรรษามากกว่าที่อื่นๆยกเว้นจังหวัดสิงห์บุรีประกอบกับท่านเป็นพระของทั้งสองนิกายชาวเพชรบุรีจึงศรัทธาเลื่อมใสในตัวท่านมากถ้าพบว่าท่านเดินอยู่ท่ามกลางถนนหนทางขนาดรถ3 ล้อก็ต้องแย่งกันนิมนต์ท่านขึ้นรถของตัวเองเพราะเขามีความเชื่อว่าถ้าหลวงปู่ได้ไปนั่งรถของเขาแล้ววันนั้นเขาจะได้ลาภมากกว่าปกติไม่ว่าจะเป็น3 ล้อหรือรถโดยสารธรรมดาในจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็ต้องนิมนต์ให้ท่านขึ้นรถของเขาทั้งสิ้นงานเดียวถูกนิมนต์3 วาระในงานชาปนกิจศพของข้าบดีคนหนึ่งของวัดเจ้าคณะตำบลใกล้กับวัดถ้ำแกรบนี้เองซึ่งบุตรทั้ง3 คนของข้าบดีเป็นเจ้าภาพร่วมกันพอวันงานปรากฏว่าพระได้ขาดไปรูปหนึ่งน้องคนเล็กจึงไปนิมนต์หลวงปู่บุตรดาจากวัดถ้ำแกรบพอหลวงปู่มาถึงท่านก็นั่งยังอาสนะที่เขาจัดไว้และได้เกิดเหตุการณ์ที่เจ้าภาพได้เถียงกันพี่ชายคนกลางว่าไปนิมนต์พระมาเช่นกันหลวงปู่บุตรดาได้ฟังดังนั้นก็ลุกจากอาสนะลงมาข้างล่างและพระที่พี่ชายคนกลางนิมนต์มาก็เข้านั่งประจำที่แทนแต่แล้วเจ้าภาพทั้งสองก็ตกลงกันจัดพื้นที่เพิ่มและนิมนต์หลวงปู่บุตรดาขึ้นไปใหม่พอพี่ชายคนโตมาถึงก็เอ็ดใหญ่ไม่ยอมฟังคำชี้แจงของน้องทั้งสองเขาเล่าว่าไม่เห็นหลวงปู่บุตรดาแสดงอาการอย่างไรออกมาท่านก็ลุกจากอาสนะอีกครั้งหนึ่งแล้วเดินผ่านมาทางซ้ายสุดเพราะมีผู้คนมามากแล้วคราวนี้ท่านไม่หยุดดังคราวก่อนหลวงปู่ได้เดินผ่านประตูทางออกไปเลยพอตอนหลังเจ้าภาพตกลงกันได้จึงวิ่งไปนิมนต์ท่านกลับมาใหม่หลวงปู่บุตรดาก็เลยกลับมานั่งยังอาสนะเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นถ้าไม่ใช่หลวงปู่บุตรดาแล้วซึ่งเป็นพระอริยสงฆ์ที่บรรลุโลกุตตรธรรมตัดอารมณ์ต่างๆได้แล้วก็คงจะต้องมีอารมณ์โมโหโกรธเกรี้ยวออกมาบ้างแล้วก็เป็นได้วัววิ่งชนหลวงปู่บุตรดาหลวงปู่บุตรดาได้รับนิมนต์จากชาวบ้านจังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยอาจารย์เหลงพอมาถึงหน้าบ้านหลวงปู่บุตรดาก็ร้องบอกเจ้าภาพให้ผูกวัวไว้เจ้าของบ้านออกมายืนนอกชานร้องนิมนต์ท่านให้เข้ามาเถิดไม่เป็นไรหรอกท่านทั้งสองก็เดินเข้าบ้านและเจ้าวัวตัวนั้นก็ไม่ยอมรับรู้สิ่งต่างๆมันหันมาเห็นก็วิ่งก้มหัวเข้ามาใส่ทันทีพอมันเข้ามาใกล้พระอาจารย์เหลงเห็นดังนั้นก็คิดอุทิศชีวิตถวายหลวงปู่บุตรดาเห็นดังนั้นก็ถลันขึ้นไปเสมอกับท่านอาจารย์เหลงแต่ไม่ทันได้ล้ำไปข้างหน้าและทันใดนั้นขาทั้ง4ของเจ้าวัวตัวนั้นเหมือนถูกตรึงให้หยุดแบบกระทันหันในทันทีและอยู่ห่างจากหลวงปู่บุตรดาไม่เกิน2 วาเท่านั้นเจ้าของวัวเห็นอย่างนั้นก็ตกใจมากจึงรีบนำวัวไปผูกหลังจากเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องที่ชาวบ้านเมืองเพชรบุรีได้เล่าลือกันทั่วไปด้วยและอีกคราวหนึ่งมีนายทหารคนหนึ่งถือปืนเข้าวัดมาเพื่อที่จะยิงนกเข้ามาในวัดจนถึงหน้ากุฏิของหลวงปู่บุตรดาท่านเลยชี้บอกนายทหารคนนั้นว่าโน่นไงนกกำลังเกาะกินลูกไม้บนต้นไม้ใหญ่ใกล้กุฏิท่านหลวงปู่บุตรดาบอกให้ยิงเพียง2 ครั้งเท่านั้นนายทหารคนนั้นเอาปืนยิงทันทีครั้งแรกแชะไม่ออกครั้งที่2ก็ดังแชะอีกไม่ออกเหมือนเดิมท่านอาจารย์เหลงเห็นดังนั้นจึงบอกทหารคนนั้นว่าไม่ได้อย่ายิงอีกนะเดี๋ยวปืนจะแตกนายทหารคนนั้นก็เชื่อและไม่เข้ามายิงนกในวัดอีกเลย
ส่วนอาจารย์เหล่งนั้นเมื่อติดตามหลวงปู่บุตรดามาเพชรบุรีแล้วก็ไม่ได้กลับกรุงเทพอีกเลยครั้งสุดท้ายท่านอยู่ที่วัดบุญทวีถ้ำแกรบและมรณภาพที่วัดนี้เองพบครูบาศรีวิชัยหลวงปู่บุตรดาจำพรรษาหน้าวัดราชานิวาสสมเด็จพระสังฆราชในขณะนั้นคือสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวรสิริวัตรวัดราชบพิตรครูบาศรีวิชัยต้องอธิกรณ์หลวงปู่บุตรดาท่านได้ไปเยี่ยมท่านครูบาศรีวิชัยที่วัดเบญจมบพิตรท่านเล่าว่าครูบาศรีวิชัยเห็นหลวงปู่บุตรดาไม่พลาดสังคติจึงทักท้วงขึ้นว่าเราเป็นนายฮ้อยก็ต้องให้เขารู้ว่าเป็นนายฮ้อยไม่ใช่นายสิบนี่คือสาเหตุที่หลวงปู่บุตรดาท่านไปไหนมาไหนก็ตามท่านจะพลาดสังคติเสมอครูบาศรีวิชัยก็ได้ถวายคอนโทน้ำที่ท่านใช้ให้กับหลวงปู่บุตรดาลูกหนึ่งและคอนโทน้ำลูกนั้นก็ยังคงอยู่ที่วัดราชาธิวาสนั่นเองพอออกพรรษาหลวงปู่บุตรดาก็จากไปเพียงบาทห่อผ้าอาบน้ำและร่มเท่านั้นถ้าออกป่าก็จะมีกาน้ำอีกลูกหนึ่งท่านพุทธทาสนิมนต์ไปที่สวนโมกระหว่างที่ท่านจำพรรษาที่วัดราชาธิวาสอยู่นั้นท่านพุทธทาสได้พบและสนทนาวิสาสะกันเป็นที่ถูกใจจึงได้ออกปากนิมนต์หลวงปู่ไปจำพรรษาที่สวนโมกพรารามหลวงปู่บุตรดาท่านบอกท่านพุทธทาสว่าอย่าให้ท่านเป็นผู้ทำลายแบบแผนที่วางไว้เลยและจากเหตุการณ์ในคราวนั้นทำให้ท่านพุทธทาสแก้ไขระเบียบที่ว่าผู้ที่จะเข้าพำนักในสำนักของท่านได้ต้องเป็นปรริญญาหรือนักธรรมเอกมาเป็นข้อยกเว้นว่าหากไม่มีประโยคประธานใดๆท่านต้องทดสอบก่อนเกี่ยวกับท่านพุทธทาสนั้นเมื่อคราวที่หลวงปู่บุตรดาได้ออกเดินธุดงค์ไปยังเพชรบุรีก็ได้พบกับท่านพุทธทาสอีกซึ่งต่อมาหลวงปู่บุตรดานั้นท่านก็ได้ไปเยี่ยมท่านพุทธทาสที่สวนโมกอีกหลายครั้งบางครั้งก็พักค้างคืนและครั้งหลังสุดเป็นช่วงก่อนเข้าพรรษาปีพ.ศ. 2533ท่านก็ยังไปเยี่ยมท่านพุทธทาสจวบจนท่านปรารภว่าจะไม่ไปไหนอีกแล้วไม่ข้ามหมาหลวงปู่บุตรดาท่านได้ไปจำพรรษาที่จังหวัดระยองวันหนึ่งท่านมีธุระที่จะต้องเดินไปกุฏิอีกหลังหนึ่งทางที่จะไปนั้นก็จะต้องข้ามสะพานไม้ข้ามไปแต่บนสะพานไม้นั้นได้มีสุนัขอยู่ตัวหนึ่งนอนขวางทางอยู่ท่านก็ไม่ข้ามสะพานนั้นแต่กลับเดินลงไปลุยโคลนแทนที่จะข้ามสุนัขตัวนั้นไปหลวงปู่ท่านว่าท่านไม่อยากให้ผู้อื่นได้รับความขุ่นเคืองและจะเป็นการเบียดเบียนกันโดยเห็นแก่ความสะดวกของตนเองแม้จะเป็นเพียงสัตว์เดรัจฉานท่านก็ยังไม่ข้ามแสดงถึงคุณธรรมอันสูงส่งในจิตใจของท่านเจ้าคุณ8ประโยคหลวงปู่บุตรดาถูกนิมนต์ไปเทศคู่กับท่านเจ้าคุณองค์หนึ่งท่านเจ้าคุณก็คงเห็นว่าหลวงปู่บุตรดานั้นเป็นพระบ้านนอกรุ่มร่ามทำนองนั้นและไม่มีประโยคประธานใดๆเป็นเพียงพระบุตรดาธรรมดาเท่านั้นท่านเจ้าคุณจึงได้ถามหลวงปู่บุตรดาว่าท่านจะเทศเรื่องอะไรหลวงปู่บุตรดาก็ตอบว่าเรื่องตัวโกรธกิเลสตัณหาท่านเจ้าคุณก็ถามต่อไปว่าตัวโกรธนี่เป็นอย่างไรหลวงปู่บุตรดาก็พูดว่าส้นตีนไงล่ะท่านเจ้าคุณได้ยินดังนั้นก็โกรธจนหัวฟัดหัวเวียงและไม่ยอมเทศร่วมกับหลวงปู่บุตรดาหลวงปู่บุตรดาท่านต้องเทศองค์เดียวและเมื่อหลวงปู่เทศจบแล้วท่านก็ไปขอขมาและท่านเจ้าคุณก็ได้เข้าใจว่าตัวโกรธเป็นอย่างนี้แหละหลวงปู่บุตรดากับสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรรมหลวงวชิรยานวงศ์หลวงปู่บุตรดาท่านเรียกสรรพนามสมเด็จพระสังฆราชเจ้าพระองค์นี้ว่าสมเด็จไส้ออกเวลาหลวงปู่บุตรดาผ่านมาทางวัดบวรนิเวศถ้าพระองค์เห็นเข้าก็จะจูงมือหลวงปู่ขึ้นบนกุฏิปิดประตูสนทนากันและจัดให้หลวงปู่บุตรดาจำวัดในพระตำหนักด้วยท่านบอกว่าท่านบุตรดานี้มีพร้อมแล้วไม่ติดที่อยู่
พอออกพรรษาก็จะออกไปเหมือนนกกระจอกไอเรามันติดอยู่ที่นี่ตรงนี้จนออกพรรษาแล้วก็ยังอยู่กับที่พระฝ่ายปฏิบัติอื่นๆกับหลวงปู่บุตรดาพระฝ่ายปฏิบัติอันเป็นที่เคารพสักการะมีอยู่ทุกภาคและแทบทุกท่านมักจะได้พบวิสาสะกันตอนจาริกธุดงค์เพราะต่างก็แสวงหาสถานที่วิเวกและมีสิ่งที่เกื้อกูลอื่นๆเหมือนกันสถานที่เช่นนั้นก็เหมือนเป็นจุดนัดพบของพระฝ่ายปฏิบัติและจุดสำคัญต่างๆนี้พระท่านที่ออกธุดงค์ก็จะต้องผ่านเช่นภาคกลางก็จะมีพระพุทธบาทพระพุทธฉายเขาวงพระจันทร์พระปฐมเจดีย์ของภาคกลางด้วยภาคเหนือก็จะเป็นพระแท่นศิลาอาสน์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะเป็นพระธาตุพนมหลวงปู่บุตรดาก็เคยได้พบพระสายปฏิบัติฝ่ายธรรมยุทธสายท่านเจ้าคุณอุบาลีและหลวงปู่มั่นภูริทัตโตสายนี้พูดได้ว่าหลวงปู่รู้จักเป็นส่วนมากที่พรรษาสูงกว่าหลวงปู่จะเรียกหลวงพ่อเช่นเรียกหลวงพ่อมั่นหลวงพ่อเสาและอาจารย์สิงห์รุ่นที่หลวงปู่เรียกอาจารย์ก็คือรุ่นราวคราวเดียวกันหรืออ่อนกว่ากล่าวได้ว่าสายปฏิบัติฝ่ายธรรมยุทธกับฝ่ายปฏิบัติธรรมของมหานิกายสายหลวงปู่เผาพุทธสโรและหลวงปู่บุตรดาท่านไม่มีความรังเกียจซึ่งกันและกันเลยจะเห็นได้จากประวัติของท่านสุภัทโทเจ้าคุณโพธิญาณเถระนอกจากนั้นวัดมหานิกายก็ถือเป็นข้อปฏิบัติแบบหลวงพ่อเผาวัดถ้ำตะโกกับวัดธรรมยุทธของจังหวัดลพบุรีท่านก็มีการติดต่อกันอยู่เสมอคราวหนึ่งหลวงปู่บุตรดาได้พบหลวงพ่อสดจันทสโรจากวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานครโดยบังเอิญณที่วัดพระแท่นศิลาอาสน์จังหวัดอุตรดิตถ์เมื่อได้สนทนาธรรมและร่วมทำวัดสวดมนต์โดยมีหลวงพ่อเกรียงกิตติธรรมโมจากวัดหินปากใหญ่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีร่วมธุดงค์มากับหลวงพ่อสดด้วยได้ชวนกันจาริกไปพระธาตุดอยสุเทพโดยธุดงค์ไปเรื่อยๆใช้เวลาแรมเดือนจึงถึงจุดหมายแล้วเมื่อร่วมปฏิบัติธรรมอยู่75วันต่างก็ได้แยกทางกันตามอัธยาศัยซึ่งหลวงปู่บุตรดาชอบธุดงค์องค์เดียวหลวงพ่อปานวัดบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดอยุธยาหลวงปู่บุตรดาเรียกหลวงพ่อปานท่านบอกว่าหลวงพ่อปานนั้นท่านปรารถนาพุทธภูมิท่านออกธุดงค์แต่ละคราจะมีพระเนนอุบาสกอุบาสิกาติดตามเป็นขบวนที่ยาวมากที่ท่านพบกันเสมอก็คือบริเวณเขาวงพระจันทร์ที่ซึ่งในเวลาต่อมาหลวงปู่ปานได้มาสร้างเป็นวัดสะพานนาคไว้ด้วยสายครูบาศรีวิชัยนอกจากครูบาศรีวิชัยเองแล้วก็จะมีหลวงปู่พระสุพรพรหมยานเถระวัดพระพุทธบาทตากผ้าอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนซึ่งหลวงปู่มีความเคารพเป็นอย่างยิ่งและนับถือพระสุพรพรหมยานเถระเป็นพี่ชายของท่านเจ้าคุณพระประสิทธิสารโสพลและแม่ชีบุญเรือนพบหลวงปู่บุตรดาท่านเจ้าพระคุณพระสิทธิสารโสพลอดีตเจ้าอาวาสวัดอาวุธวิกาสิตารามก่อนจะมาอยู่ที่วัดอาวุธนั้นท่านเคยอยู่ที่วัดสัมพันธวงศ์และได้พบกับหลวงปู่บุตรดาณที่นั่นเองหลวงปู่บุตรดาแนะนำให้ท่านเจ้าคุณให้รักษาศีลเท่าชีวิตท่านก็นำมาปฏิบัติจนกระทั่งปรากฏแสงสว่างขึ้นเป็นที่น่าอัศจรรย์ท่านจึงเลื่อมใสศรัทธาและฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนเมื่อปีพ.ศ. 2520ท่านเจ้าคุณได้ตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดอาวุธวิกาสิตารามท่านก็นิมนต์ให้หลวงปู่บุตรดามาจำพรรษาที่วัดอาวุธหลวงปู่บุตรดาก็มาพักเป็นครั้งคราวและในปีพ.ศ. 2521จึงได้มาจำพรรษาที่วัดอาวุธ2 ปีหลวงปู่บุตรดาท่านมาครั้งนี้ท่านเจ้าคุณได้มรณภาพไปแล้วโบสถ์วิหารที่สร้างไว้ก็ยังไม่เสร็จหลวงปู่บุตรดาท่านมาอยู่ก็ช่วยสร้างศาลาและที่เก็บน้ำไว้ให้และทอดกฐินรวมสร้างโบสถ์ที่ยังค้างอยู่ด้วยขณะที่ท่านเจ้าคุณยังมีชีวิตอยู่
ได้เคยเล่าให้ศิษย์ที่ใกล้ชิดฟังว่าตอนหลวงปู่บุตรดาอยู่ที่วัดสัมพันธวงศ์นั้นเวลาหลวงปู่บุตรดาแสดงธรรมทีไรมีคนมาฟังธรรมกันแน่นมากๆรวมถึงคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติมก็ได้มีโอกาสฟังธรรมและมอบตัวเป็นศิษย์แม่ชีบุญเรือนท่านได้นำคำสอนของหลวงปู่บุตรดามาปฏิบัติและบำเพ็ญความเพียรด้วยตนเองจนได้บรรลุธรรมปัจจุบันกระดูกกลับกลายเป็นพระอรหันตธาตุอยู่ณวัดอาวุธท่านเจ้าคุณเคารพในปฏิปทาของแม่ชีบุญเรือนมากดังนั้นเมื่อท่านเจ้าคุณมาเป็นเจ้าอาวาสวัดอาวุธและเมื่อแม่ชีบุญเรือนท่านมาสิ้นชีวิตลงแล้วท่านเจ้าคุณได้อนุญาตให้สร้างศาลาคุณแม่บุญเรือนไว้ที่วัดอาวุธเพื่อเป็นอนุสรณ์ช่วงปลายชีวิตเมื่อปีพ.ศ. 2521ขณะที่หลวงปู่บุตรดาอายุได้84ปีท่านได้มาจำพรรษาณที่วัดอาวุธวิกาสิตารามเขตบางพลัดกรุงเทพมหานครตามที่ท่านเจ้าคุณพระสิทธิสารโสพลเจ้าอาวาสนิมนต์ไว้และในปีนั้นท่านเจ้าคุณพระพิสารโสพลก็ได้มรณภาพลงและในขณะนั้นทั้งโบสถ์และวิหารที่สร้างขึ้นก็ยังไม่แล้วเสร็จและในปีพ.ศ. 2521นั่นเองหลวงปู่บุตรดาก็ได้ช่วยสร้างศาลาและที่เก็บน้ำสำหรับพระสงฆ์สามเณรและคณะศิษย์ได้ใช้และหลวงปู่บุตรดาก็ได้เป็นประธานจัดพิธีทอดกฐินสมทบทุนสร้างพระอุโบสถที่ยังค้างอยู่ให้แล้วเสร็จพร้อมได้สร้างศาลาธรรมสารขึ้นเพื่อเป็นศาลาปฏิบัติกรรมฐานด้วยในปีพ.ศ. 2522หลวงปู่บุตรดาต้องเข้ารักษาตัวณที่โรงพยาบาลตำรวจเมื่อหายดีแล้วท่านก็ได้กลับไปพักผ่อนณวัดบุญทวีถ้ำแกรบจังหวัดเพชรบุรีชั่วระยะเวลาหนึ่งเมื่อจวนเข้าพรรษาหลวงปู่เย็นธานรโตเจ้าอาวาสวัดกลางชูศรีเจริญสุขอำเภอพักทันจังหวัดสิงห์บุรีในสมัยนั้นได้นิมนต์ขอให้หลวงปู่บุตรดาไปจำพรรษากับท่านหลวงปู่บุตรดาจึงได้จำพรรษาอยู่กับหลวงปู่เย็นโดยมีพระมหาทองกาญจโนศิษย์และพระอุปถากผู้ใกล้ชิดติดตามมาอยู่ด้วยสำหรับวัดกลางชูศรีเจริญสุขนั้นได้สร้างมาตั้งแต่สมัยต้นกรุงศรีอยุธยาและต่อมาเป็นวัดร้างหลวงปู่เย็นได้ดำเนินการบูรณะและก่อสร้างโบสถ์ขึ้นก่อนต่อมาเมื่อหลวงปู่บุตรดามาอยู่ด้วยบารมีของท่านกับหลวงปู่เย็นและด้วยการบริหารของพระมหาทองจึงทำให้วัดกลางชูศรีเจริญสุขพัฒนาขึ้นจนเป็นวัดที่มีความสมบูรณ์สวยสง่านับว่าเป็นวัดที่ทันสมัยวัดหนึ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งหลวงปู่บุตรดาเกิดเป็นผื่นคันเนื่องจากคณะศิษย์จำนวนมากในช่วงนั้นทราบว่าหลวงปู่บุตรดาเป็นผื่นคันตามตัวต่างคนต่างก็นำแป้งหอมชนิดต่างๆมาน้อมถวายคราวละมากๆเมื่อคณะศิษย์จะลากลับหลวงปู่บุตรดาก็ได้เมตตานำแป้งที่ได้รับไว้นั้นกลับเอาออกมาแล้วให้คณะศิษย์แบมือขึ้นเทแป้งใส่ให้พร้อมกับบอกให้ทาแป้งมงคลเสียเพื่อการกลากเกลื่อนการหลงกันลืมให้หายโรคหายภัยจนกระทั่งเป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่บุตรดาที่แจกแป้งมงคลให้คณะศิษย์ทำได้หน้าขาวสวยสง่าขึ้นกันทุกคนซึ่งท่านจะแจกให้หมดทั้งพระสงฆ์สามเณรและโยมพร้อมบอกว่าตั้งแต่ศีล 8ขึ้นไปก็ทาเป็นยาได้เอาแป้งไปทาแล้วมันหายโรคหายภัยได้จะว่าอย่างไรเล่าย้อนกลับไปตอนที่หลวงปู่บวชพรรษาที่4หลังจากหลวงปู่จบกิจพรรษาที่4แล้วท่านก็ได้ออกจาริกทั่วประเทศไทยตลอดจนถึงพม่าลาวเขมรเวียดนามมาเลเซียและก็ได้ออกเทศนาสั่งสอนทั้งภิกษุสามเณรตลอดจนพุทธศาสนิกชนด้วยการสั่งสอนโปรดสัตว์ช่วยการก่อสร้างถาวรวัตถุยกระดับคุณธรรมให้สูงขึ้นทุกเพศทุกชั้นวรรณะโดยหลวงปู่บุตรดาได้ออกเยี่ยมเยียนจนถึงที่อยู่เช่นเดียวกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งได้กล่าวแก่สาวกทั้งหลายว่าจงจาริกไปเพื่อประโยชน์แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเถิดในช่วงระหว่างพ.ศ. 2522จนถึง6กุมภาพันธ์พ.ศ. 2536หลวงปู่บุตรดาก็ยังจาริกไปโปรดศิษย์และญาติโยม
โดยอาศัยรถพาหนะของวัดกลางชูศรีและศิษย์ผู้ติดตามมีทั้งพระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์โดยเฉพาะพระครูโสพลจารุวัฒน์พระมหาทองกาญจโนรองเจ้าคณะอำเภอบางระจันเจ้าอาวาสวัดกลางชูศรีเจริญสุขและพระสมบุญญาณวิเวโกได้เฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิดติดตามหลวงปู่ออกไปโปรดญาติโยมที่นิมนต์ท่านแม้ว่าท่านเองจะไปด้วยตัวเองไม่ไหวแล้วก็ต้องอาศัยศิษย์ช่วยพยุงท่านเดินถึง2 ท่านมีพยาบาลจากโรงพยาบาลสิงห์บุรีมาคอยดูแลท่านด้วยเสมอหลวงปู่ก็ยังรับนิมนต์จากศิษย์และญาติโยมออกโปรดด้วยการแสดงธรรมหรือพุทธาภิเษกฉันรับสังฆทานและร่วมพิธีต่างๆด้วยอาจารย์มหาทองกาญจโนเป็นเจ้าอาวาสและติดตามอุปถากหลวงปู่มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2520จนถึงที่สุดแห่งวาระชีวิตของหลวงปู่หลวงปู่บุตรดาได้ปฏิบัติกิจของพระศาสนาดังที่กล่าวมานี้ไม่สามารถจะหาที่เปรียบพระคุณหลวงปู่ได้แม้กระทั่งว่าศิษย์ได้สอบถามท่านว่าเวลาพักผ่อนของหลวงปู่เวลาจะหลับหลวงปู่ตั้งใจให้หลับหรือว่าหลับไปเองหลวงปู่ท่านได้กล่าวให้ฟังว่าหลับไปเองกลางวันทำงาน10 ชั่วโมงพักผ่อน2 ชั่วโมงและกลางคืนทำงาน10 ชั่วโมงพักผ่อน2 ชั่วโมงเว้นแต่ช่วงที่หลวงปู่บุตรดาเจ็บป่วยเท่านั้นจากการสอบถามและได้รับเมตตาจากหลวงปู่บุตรดาเล่าให้ฟังประติดประต่อมาว่าหลวงปู่บุตรดาได้เคยไปสนทนาธรรมพบปะและเยี่ยมเยียนกันกับพระเถระที่มรณภาพไปแล้วหลายๆท่านได้แก่ครูบาศรีวิชัยหลวงปู่มั่นหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อจาดหลวงพ่อจงหลวงพ่อรุ่งหลวงพ่อเงินหลวงพ่ออีหลวงพ่อปานมีทั้ง3 ปานครูบาพรหมจักรท่านเจ้าคุณนอนเจ้าคุณอุบาลีสมเด็จพุทธาจารย์อาสพัทเถระหลวงปู่ดูหลวงปู่ชาท่านพุทธทาสหลวงปู่เทศหลวงปู่สิมหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงปู่ไวยหลวงพ่อสังวานหลวงพ่อพุธครูบาชัยวงศาหลวงพ่อแพรหลวงปู่ชอบหลวงพ่อจงจันทสโรครูบาธรรมชัยหลวงพ่อมหาอัมพันธ์หลวงปู่สามหลวงปู่โง่นครั้งหลวงปู่บุตรดาป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชและได้พบปะกับพระเถระที่ยังมีชีวิตอยู่ได้แก่สมเด็จพระญาณสังวรหลวงพ่อเพ็งหลวงพ่อบุญเพ็งหลวงปู่เหรียญอาจารย์วิชัยอาจารย์จำเนียนอาจารย์จรัญหลวงพ่อเหรียญหลวงพ่ออุตตมะและอีกหลายๆท่านส่วนคฤหัสถ์อุบาสกอุบาสิกาที่นิมนต์หลวงปู่บุตรดาไม่ว่าจะยากดีมีจนไม่เลือกชั้นวรรณะหลวงปู่ได้ไปโปรดอย่างทั่วถึงผู้ที่ได้เคยใกล้ชิดท่านบ้างจะทราบได้ทันทีว่าบารมีหลวงปู่เมื่ออยู่ใกล้ท่านแล้วจะได้รับความสงบเยือกเย็นอย่างประหลาดแต่ก็ยังมีบางท่านไม่เข้าใจในปฏิปทาในช่วงที่ท่านอายุมากแล้วเช่นหลวงปู่แจกแป้งหลวงปู่จับเงินทองหลวงปู่จับหัวสตรีหลวงปู่ห่มผ้าไม่เหมือนพระองค์อื่นหลวงปู่ไม่ค่อยสอนวิธีปฏิบัติหลวงปู่นอนห้องแอร์และอื่นๆเนื่องจากท่านเหล่านั้นไม่ได้ติดตามหลวงปู่บุตรดาเป็นเวลานานๆเท่าที่ควรเพิ่งจะได้พบหลวงปู่บุตรดาช่วงที่ท่านอายุมากแล้วขอให้ท่านได้ติดตามศึกษาชีวประวัติท่านให้ตลอดก่อนและหลักธรรมคำสอนที่ท่านได้แนะนำให้มาตลอดซึ่งหลวงปู่บุตรดาได้เคยเตือนว่าในสมัยพุทธกาลเศรษฐีได้ถมน้ำลายไล่พระอรหันต์ขี่เรื้อนที่บิณฑบาตผ่านหน้าบ้านเศรษฐีเมื่อเศรษฐีคนนั้นตายไปจะต้องตกนรกถึง500 ชาติและชาติที่ได้สำเร็จเป็นพระโสดาก็ยังต้องถูกโจรมาฆ่าตายเนื่องจากบุคคลเหล่านั้นได้พบกับหลวงปู่เวลาสั้นๆจึงขอให้ท่านขอขมากรรมและขออโหสิกรรมต่อท่านเสียหลวงปู่บุตรดาเล่าว่าแม้ท่านจะจำพรรษาที่แห่งเดียวติดต่อกันบ้างบางแห่งแต่ท่านว่าท่านไม่เคยอยู่ที่ใดติดต่อกันตลอดทั้งปีเพราะพอออกพรรษา
หลวงปู่ก็ออกจาริกธุดงค์ต่อไปตามป่าเขาจนอายุของท่านย่างเข้าใกล้78 ปีร่างกายของท่านก็ทรุดโทรมแล้วจึงหยุดเข้าป่าขึ้นเขาแต่ท่านก็ยังจาริกไปตามอัธยาศัยท่านบิณฑบาตโดยไม่กลับย้อนหลังบิณฑบาตที่เชียงใหม่แต่ไปฉันที่เชียงรายคือวันหนึ่งท่านฉันมื้อเดียวและเว้นไปอีกวันท่านจึงฉันจนกระทั่งท่านอายุมากแล้วหลวงปู่บุตรดาเมื่อท่านอายุ80 ปีท่านจึงหยุดการปฏิบัติตนเองแบบเคร่งครัดเพื่อพักผ่อนกายสังขารตามคำนิมนต์ของบรรดาศิษย์อาจารย์มหาทองกาญจโนเจ้าอาวาสวัดกลางชูศรีได้ติดตามอุปถากหลวงปู่บุตรดามาตั้งแต่พ.ศ. 2520เริ่มตั้งแต่วัดอาวุธวิกสิตารามกรุงเทพมหานครได้กล่าวว่าหลวงปู่เป็นพระพอดีไม่ได้กินดีไม่ได้ขาดดีเช่นถามเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศหนาวไหมหนาวพอดีร้อนไหมร้อนพอดีเกี่ยวกับการขบฉันการเจ็บป่วยของหลวงปู่ก็จะไม่เคยที่จะเรียกหาหมอเพิ่มเติมเลยเวลาท่านฉันท่านไม่เคยบอกเลยว่าท่านเจ็บป่วยอยู่เหล่าบรรดาศิษย์ต้องสังเกตเอาเองและคอยสอบถามท่านว่าไม่สบายมีอาการเป็นอย่างไรและไม่น่าแปลกใจอะไรเพราะท่านเคยเล่าให้ฟังว่าท่านเคยอธิษฐานไม่นอนเลยในระหว่างเข้าพรรษาท่านก็ทำมาแล้วธุดงค์โดยไม่ต้องมีกรดมีมุ้งทางแถบชายฝั่งทะเลตะวันออกยุงกัดกินเลือดท่านจนบินไม่ไหวท่านก็ได้กล่าวว่าไม่เกิน7 วันเดี๋ยวมันก็ตายไปเองแต่ข้าพเจ้าก็ยังเกิดอัศจรรย์ใจในราวปีพ.ศ. 2529ที่ได้ไปพบท่านหลวงปู่ท่านจำวัดณวัดกลางชูศรีโดยที่ท่านไม่ต้องกางมุ้งแต่ไม่เห็นมียุงมากัดกินเลือดของท่านเลยละสังขารสำหรับพระอรหันต์ถึงแม้ว่าจะมีคุณวิเศษสามารถแยกจิตกับกายออกจากกันได้แล้วก็ตามแต่ย่อมไม่สามารถที่จะบังคับให้กายสังขารทรงความมีชีวิตให้ยืนนานตลอดไปฉันใดกายสังขารของหลวงปู่บุตรดาถาวโรก็เชกเช่นเดียวกันเมื่อวันที่6 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2536หลวงปู่บุตรดาได้ไปร่วมพิธีทำบุญ100 วันหลวงพ่อพระราชพรหมยานเถระหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำณวัดท่าสูงจังหวัดอุทัยธานีหลังจากที่ท่านกลับถึงวัดกลางชูศรีเจริญสุขแล้วเวลาประมาณ1 นาฬิกาหลวงปู่ได้มีอาการป่วยแบบกระทันหันพระครูโสพลจารุวัฒน์หรือพระอาจารย์มหาทองจึงได้นำหลวงปู่ส่งโรงพยาบาลสิงห์บุรีนายแพทย์วิสิทธิ์ถนัดสร้างได้นำหลวงปู่บุตรดาเข้าเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่โรงพยาบาลหมอประเจิดและพบว่าสมองด้านซ้ายของหลวงปู่ได้ฝ่อลงเส้นโลหิตอุดตันและปอดอักเสบหลวงปู่หอบเพราะเสมหะตกค้างในปอดมากคณะแพทย์จึงตัดสินใจใส่ท่อช่วยหายใจทางปากวันที่ 9 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2536สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาได้ทรงกรุณาโปรดเกล้ารับหลวงปู่เข้าเป็นคนไข้ในพระราชูปถัมภ์คณะแพทย์สิงห์บุรีจึงได้นำหลวงปู่ส่งโรงพยาบาลศิริราชณห้อง ICU โดยที่มีศาสตราจารย์แพทย์หญิงนันทามารเนตรเป็นแพทย์เจ้าของไข้วันที่ 11 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2536หลวงปู่บุตรดาได้รับการรักษาที่ห้องอภิบาลการหายใจตึกอัสดางชั้น 2หลวงปู่อาการดีขึ้นตามลำดับหายใจได้เองวันที่ 14 กรกฎาคม พ.ศ. 2536หลวงปู่บุตรดาได้ย้ายไปที่ห้องพิเศษตึก84 ปีห้อง 808โดยอยู่ในความดูแลของแพทย์และพยาบาลประจำตึกโดยมีพระอุปถากอยู่ประจำ2 รูปวันที่ 26 พฤศจิกายน พ.ศ. 2536หลวงปู่บุตรดามีอาการทรุดลงทั้งหอบและไอคณะแพทย์ได้นำเสมหะไปเพาะเชื้อและปรากฏว่าหลวงปู่บุตรดาติดเชื้ออย่างแรงวันที่ 2 ธันวาคม พ.ศ. 2536แพทย์ได้ย้ายหลวงปู่บุตรดาเข้าไปที่ห้อง ICU อีกครั้งแต่อาการก็ไม่ดีขึ้นวันที่ 16 มกราคม พ.ศ. 2537
ช่วงกลางคืนอาการหลวงปู่บุตรดาสุดวิสัยที่คณะแพทย์จะเยียวยาได้วันดับขันแห่งดวงประทีปพุทธศาสนาเช้าของวันที่12 มกราคม พ.ศ. 2537อาการของหลวงปู่บุตรดาได้ทรุดหนักลงพระมหาทองพระครูโสพลจารุวัฒน์เจ้าอาวาสวัดกลางชูศรีเจริญสุขซึ่งคอยเฝ้าสังเกตอาการของหลวงปู่บุตรดาเห็นดังนั้นจึงได้แจ้งให้คณะแพทย์ทราบโดยคณะแพทย์ได้เรียกระดมแพทย์ที่ให้การรักษามาทำการเยียวยาอย่างสุดความสามารถพระมหาทองได้เล่าให้ฟังว่าหลังจากที่ท่านได้เฝ้าดูอาการหลวงปู่บุตรดามาอย่างใกล้ชิดจึงคาดว่าในไม่ช้านี้หลวงปู่บุตรดาคงมรณภาพเพราะอาการในขณะนี้มีเปอร์เซ็นต์ให้หวังได้เพียงแค่ 3% เท่านั้นระบบการหายใจแย่ลงทุกทีพระครูโสพลจารุวัฒน์หรือพระมหาทองได้กล่าวต่อไปอีกว่าหลวงปู่บุตรดาเคยสั่งเอาไว้ว่าหากท่านมรณภาพลงไม่ให้จัดพิธีงานศพใดๆทั้งสิ้นด้วยเกรงว่าจะเป็นการสิ้นเปลืองแต่แล้วเมื่อเวลา 19:30 นาทีทางคณะแพทย์ได้แจ้งให้บรรดาสานุศิษย์ทั้งหลายที่ได้เฝ้ารอดูอาการของหลวงปู่บุตรดาอยู่ที่หน้าห้อง ICU ว่าหลวงปู่บุตรดาได้ละสังขารไปอย่างสงบแล้วเหมือนสายฟ้าฟาดลงมายังบรรดาศิษยานุศิษย์ที่มารอรับฟังข่าวของหลวงปู่บุตรดาและยังเป็นข่าวร้ายอีกด้วยเป็นเวลา340วันที่หลวงปู่บุตรดาต้องทนต่อสู้กับโรคปอดบวมสมองซีกซ้ายฝ่อและเส้นโลหิตอุดตันท่ามกลางความเศร้าสลดของบรรดาคณะแพทย์ที่ให้การรักษาและสานุศิษย์ทั้งหลายที่มาเฝ้ารอดูอาการจนวาระสุดท้ายก่อนจะสิ้นลมสิริรวมอายุได้101ปี7วัน73พรรษาดวงประทีปแห่งพระพุทธศาสนาได้ดับสูญไปอีกดวงหนึ่งแล้วสิ่งที่หลวงปู่บุตรดาได้สอนไว้ยังคงอยู่คนเราทุกคนเป็นสุขเมื่อรู้จักพอดีไม่มีใครได้อะไรตลอดไปหรือเสียอะไรตลอดไปไม่มีใครหรือสิ่งไหนคงอยู่ตลอดไปโดยไม่สูญสิ้นขอเพียงแค่รู้จักพอดีทุกคนจะเป็นสุขกราบอาราธนาหลวงปู่บุตรดาถาวโร